ปัจจัยอื่นๆที่จริงๆแล้วกระทบในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในช่วงของ risk free rate เนี่ยนะคะก็ต้องเป็นไงคะมันไม่ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะ risk free ไม่ใช่หมายว่าไม่มีความเสี่ยงนะก็จะมีเรื่องของโอกาสในการลงทุนนะอย่างเช่นว่าถ้าเขามีโอกาสในการลงทุนมากๆก็คงไม่มีใครเข้ามาลงทุนในพวกพันธบัตรนะคะก็ทำให้พันธบัตรนั้นเป็นไงคะอาจจะขึ้นไม่ให้ไม่ต้องให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นไม่งั้นเขาก็จะไปลงทุนที่อื่นนะคะ saving preference สมมติว่านักลงทุนผู้นั้นเนี่ยนะมีความต้องการที่จะเก็บเงินมากกว่าที่จะเอาไปลงทุนเพราะฉะนั้นจะต้องให้อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเพื่อจะดึงดูดให้เขามาลงทุนในตราสารนี่นะคะมี risk ไหมนะในตัวตราสารนั้นมี risk ไหมถ้ามี risk มากขึ้นในเรื่องของที่บอกไปนะ before risk premium หรือว่า maturity risk premium หรือ liquidity risk premium ก็ต้องบวกอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเขาให้เขานะคะ expect inflation ก็คือพวกภาวะเงินเฟ้อถ้ามันจะต้องของราคาแพงขึ้นลงทุนอะไรก็ตามเราก็คาดหวังให้ชดเชยตัวเงินเฟ้อตัวนี้นะคะ monetary policy ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ควบคุมดอกเบี้ยเหมือนกันบางครั้งเนี่ยถ้าเงินในตลาดนะมากเกินไปนะเงินที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมากเกินไปมาเอามาใช้จ่ายกันฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับมีเงินมากเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะเอาเงินดึงเข้าไปในคงคลังนะหรือไม่ให้เงินมันเฟ้อมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำไงฮะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้คนเนี่ยอยากจะเก็บเงินมากขึ้นนะคะอันตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายทางด้านการควบคุมแทรกแซงนะอาจจะไม่ได้เป็นไปโดยตามธรรมชาติตัวอัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอกไปนะนี่คือตัวที่เกี่ยวปัจจัยที่เกี่ยวข้องมีอยู่5ตัวด้วยกันนะเพราะนั้นตัวอัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอกไปมีตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็น maturity risk premium นะจะเห็นว่าด้านกราฟตัวนี้แสดงคำว่า yield curve ก็คืออัตราดอกเบี้ยมีความสัมพันธ์กับระยะเวลาของอายุของหุ้นกู้ตัวนั้นนะคะอันนี้จะเป็นแบบ normal yield curve นะจะมีอยู่4ประเภทแต่ประเภทแรกเนี่ย normal yield curve ประมาณ 95% 99% เลยล่ะจะเป็นแบบนี้โดยปกติหมายความว่าในระยะเวลาถ้าหุ้นกู้นั้นระยะสั้นหรือพันธบัตรระยะสั้นนะคะสมมติว่า1ปีอย่างเงี้ยอันนี้10ปีนะอันนี้1ปีอัตราดอกเบี้ยจะต่ำค่ะเมื่อ1ปีเพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้เงินคืนมาละนะแต่ถ้าอายุพันธบัตรมันยาวเราก็คงคิดว่าโอ้เมื่อไหร่จะได้เงินคืนนะไอ้ตรงนี้มีความเสี่ยงแทนที่จะอัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการผันผวนข้างนอกแต่เราไปล็อกอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็เลยทำให้เราต้องคาดการณ์ว่าเผื่อให้มันมีความเสี่ยงตรงนี้ไว้นะเพราะฉะนั้นตัวดอกเบี้ยนั้นจะสูงขึ้นนะคะนั่นคือลักษณะของเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะของเป็นบูมนะเศรษฐกิจที่มีลักษณะเพิ่มขาขึ้นนะคะจะทำให้อัตราดอกเบี้ยนั้นสูงกว่าขาลงสูงกว่าระยะสั้นนะคะอันที่2จะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ inverted yield curve ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เป็น recession นะ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยนะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยนะต้องการจะดึงเงินเข้ามาใช้นะจึงดึงดูดให้ผู้ที่มีเงินเนี่ยเข้ามา saving ในอัตราในพันธบัตรระยะสั้นนะคะและให้อัตราดอกเบี้ยสูงด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดึงดูดให้เงินเนี่ยกลับเข้ามาที่รัฐเร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะรัฐเนี่ยก็ไม่ต้องผูกพันกับอัตราดอกเบี้ยที่ระยะยาวเกินไปเพราะว่าก็ต้องการแก้ปัญหาภายในระยะสั้นเลยนะก็ recession period อายุยาวๆนั้นก็เหมือนกับว่าให้น้อยๆบังคับให้บีบให้เข้ามาสะสมนะหรือลงเก็บเงินในระยะสั้นนั่นเองเพราะระยะยาวนั้นยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเรียกว่า inverted yield curve อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นสูงกว่าระยะยาวนะ
ส่วนที่3เรียกว่า humped นะ yield curve จะเกิดขึ้นนะเมื่อไหร่ตังกี้ที่เราลองจำได้ไหมว่าช่วงแรกนะเราได้เจออัตราดอกเบี้ยที่เป็นระยะบูมใช่ไหมคะแล้วก็มาเชื่อมต่อเป็นระยะที่เรียกว่า recession ก็คือเป็นการช่วงเชื่อมต่อค่ะ humped yield curve หรือแบบหลังเขาเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อระหว่างช่วงที่จะเป็นบูมกับ recession คืออายุนะที่เหลืออันเก่าเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่นะของเก่าแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ระหว่าง transition ระหว่างที่จะเป็นบูมกับเป็น recession นะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง2ช่วงเพราะฉะนั้นอัตราตรงกลางหรือ medium term นะจะมากกว่า short term และ long term rate นะ medium term rate เนี่ยนะตรงกลางจะมากกว่าในแบบที่4จะเป็นแบบที่เรียกว่า flat yield curve เป็นช่วงที่อัตราผลตอบแทนเท่ากันทุกช่วงอายุเลยคือแบบเศรษฐกิจไม่รู้เรื่องละตอนนี้นะคะไม่เอาอะไรละไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเรียกว่าแบบราบเรียบมันเองเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีเจาะจงนะทุกอายุของการลงทุนได้อัตราดอกเบี้ยเท่ากันหมดนะคะส่วนแบบนี้นะก็คือเป็นเศรษฐกิจทั่วไปอันนี้จะเป็นเศรษฐกิจในช่วงขาลงเป็นช่วง crisis จะเห็นในประเทศที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในช่วง hamburger crisis อะไรพวกนี้นะก็คือไม่ default เยอะมากนะคะอย่างเช่นพวกประเทศกรีซอย่างเงี้ยก็จะเห็นอัตราดอกเบี้ยเป็นลักษณะนี้ค่ะและก็ก่อนที่จะไปถึงส่วนหน้านะจะพบว่า Treasury yield curve หรือ government เนี่ยหรือว่ารัฐบาลเนี่ยนะก็จะมี yield curve ที่ต่ำเพราะว่าเขาไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของ MRP กับ liquidity premium นะส่วนเกรดของบริษัทที่เป็นเกรด Triple A เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ออกหุ้นกู้ไงอย่างเช่นอาจจะเป็นปตท.หรือ SCG อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า Treasury yield curve อันนี้เขาทำให้ดูง่ายๆว่าเป็นลักษณะเป็นแบนราบเป็น flat เป็นแบบเส้นตรงแต่จริงๆแล้ว curve มันเป็นเส้นอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะเส้น AAA ก็อาจจะเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็ BBB ก็เป็นแบบนี้ BB ก็อาจจะเป็นเกรดอย่างเช่นการบินไทยอะไรพวกนี้นะคะก็คือจะเพิ่มขึ้นไปเมื่อมี default risk premium เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็เป็นส่วนของที่เพิ่มเป็น default risk premium นะแล้วก็อันนี้ขอโทษค่ะอันนี้ก็เป็น default risk premium นะคะแล้วก็เป็น liquidity premium เพราะฉะนั้นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น default risk ที่อาจจะเกรด B หรือว่าคุณภาพแย่ลงเพราะนั้นต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็นค่าชดเชยนะความเสี่ยงตรงนี้